เราโชคดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อยังมีชีวิตอยู่ควรต้องดูคลิปนี้และต้องดูให้จบด้วยนะเนื้อหาข้างในจะบอกคุณว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์มันมีโอกาสน้อยมากจริงๆพญานาคราชที่เพียบพร้อมไปด้วยราชทรัพย์และบริวารยังอยากจะเป็นมนุษย์เลยและวาระจิตของมนุษย์ก่อนตายเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะจะนำเราไปสู่ภพภูมิใหม่ที่อาจเป็นได้ทั้งสุคติและทุกขติก็ได้สวัสดีครับผมอนุชาจันทร์คลายชันนะครับไลฟ์ครั้งนี้อยากจะมาบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยชีวิตที่ได้มาเนี่ยมันแสนยากนะพอมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยอยากจะให้ครองอัตภาพของความเป็นมนุษย์อย่างมีคุณภาพการได้อัตภาพของการเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครจะเกิดมาแล้วมาเป็นมนุษย์ง่ายๆก็เมื่อถ้าเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่รู้จักรักษาอัตภาพไม่รู้จักใช้อัตภาพของการเป็นมนุษย์เนี่ยสร้างคุณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นแก่ตัวเองไม่ว่าจะเป็นแก่เพื่อนสัตว์โลกมันก็น่าเสียดายหรือใครยังคิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องง่ายขอให้ดูไปรอบๆตัวเราว่าจำนวนมนุษย์กับจำนวนสัตว์โลกที่มีอยู่อะไรมากกว่ากันไปดูแค่กองมดอยู่กองหนึ่งสิมันมีเป็นร้อยเลยรอบๆตัวเรามีแมงวันแมงหวีไหมมีเป็นร้อยเลยเลนไลตามเสื้อผ้าตามซอกตามมุมไม่ว่าจะเป็นพวกแมงมุมหรือแมงสาบหรือมดหนูแมลงนกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่จำนวนมนุษย์มีอยู่แค่จำนวนเดียวทั้งมีการคุมกำเนิดด้วยเพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะยิ่งยากขึ้นในการที่จะเกิดพระธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากคุตกนิกายในธรรมบทนะได้กล่าวไว้ว่ากิจโฉมนุสสะปฏิลาโภกิจฉังมัจจานังชีวิตตังเป็นต้นแปลความในเนื้อความเนี่ยแปลว่าการที่จะได้อัตภาพของการเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องยากการเป็นอยู่ของมนุษย์การใช้ชีวิตก็เป็นเรื่องยากการที่จะได้ฟังพระสัทธรรมก็เป็นเรื่องยากและการจะได้พบพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เปรียบอุปมาอุปไมยเอาไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากประมาณว่ามันเหมือนดั่งท้องทะเลที่กว้างใหญ่แล้วมีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่งตาบอดทั้งสองข้างเลยนะเต่าเสร็จแล้วเนี่ยทุกๆ100 ปีเต่าตัวนี้เนี่ยจะโผล่มาที่ผิวทะเลสักครั้งหนึ่งและการมาโผล่แต่ละครั้งของเต่านะบนผิวน้ำจะมีห่วงที่ใหญ่ขนาดพอที่จะให้หัวเต่าเนี่ยลอดขึ้นได้แล้วการโผล่น้ำของเต่าในแต่ละครั้งเนี่ยในแต่ละ100 ปีเนี่ยจะต้องโผล่เข้ามาในห่วงที่ลอยอยู่เหนือน้ำทะเล1ห่วงนั่นน่ะให้เหมาะให้เข้าให้ได้โผล่ในแต่ละครั้งเนี่ยเต่าตาบอดด้วยแล้วท้องทะเลมันก็กว้างด้วยและการโผล่แต่ละครั้งจะโผล่ยังไงให้มันเข้าห่วงนั้นให้ได้เห็นไหมมันยากขนาดไหนในการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งการเกิดของมนุษย์เนี่ยที่นับว่ายากนะถ้าจะเปรียบกับการเกิดของสัตว์นรกเนี่ยท่านเปรียบจำนวนเหมือนว่าถ้าเมล็ดถั่วเขียวมีอยู่ในยุ้งฉางเนี่ยเต็มเลยนะเมล็ดถั่วเขียวเล็กๆนะอยู่ในยุ้งฉางเต็มเลยแล้วเอามาสักเม็ดหนึ่งนั่นแหละคือจำนวนที่จะเปรียบได้ว่ามนุษย์เกิดมาแค่เม็ดเดียวถ้าจะเปรียบกับจำนวนสัตว์นรกที่เกิดเต็มยุ้งฉางคือจำนวนเยอะมากเพราะนั้นพอจะเกิดมาแต่ละครั้งอยากจะให้สร้างคุณความดีให้สมกับความเป็นมนุษย์อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆอย่างเนี้ยหลุดลอยไปหลายๆคนผมก็เชื่อว่านะยังมีความหลงยังมีความระเริงใจ
ในวัยในชื่อเสียงในลาภยศในทรัพย์บางทีก็เผลอเลยลืมไปว่าควรจะสร้างคุณความดีหรืออย่างน้อยๆทานศีลภาวนาเนี่ยต้องให้ได้การที่จะเกิดเป็นมนุษย์แล้วเกิดมาแล้วเนี่ยก็ควรจะครองความเป็นมนุษย์ให้มีคุณภาพพร้อมกับคุณธรรมอย่างน้อยๆนะศีลห้าเนี่ยรักษาให้ได้นะเพื่อวันหน้าเราจะได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งจะเป็นมนุษย์ยากเข็นหรือจะเป็นมนุษย์ผู้มีทรัพย์มียศถาบรรดาศักดิ์อันนั้นแล้วแต่กรรมที่เราสร้างมาในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นถ้าใครอยากได้มีชีวิตในวันหน้าที่ดีวันนี้ต้องเร่งสร้างและทานให้เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์พอใจมีความบริสุทธิ์ใจสดชื่นบุญเกิดศีลรักษาไปศีลห้าหรือถ้าใครถือโอกาสดีๆวันโกนวันพระลองสักหน่อยถือศีลแปดก็ไม่เสียหายอะไรงดเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ดูทีวีไม่นอนที่นอนใหญ่ไม่กินอาหารเย็นอะไรเพิ่มบ้างสำหรับศีลแปดนัจจกีทวาทิตะวิสุคัทสนามาลาขันทวิเลปนะทารณะมันดนะวิโภสนัตฐานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามินัจจกีตวาก็ไม่ฟ้อนลำทิตะวิสุคัทสนามาลาขันทวิเลไม่ประดับของหอมดอกไม้คือปล่อยให้ร่างกายอยู่กันแบบธรรมดาอาหารเย็นไม่ทานไม่นอนที่นอนใหญ่ระหว่างนั้นก็เจริญภาวนาไปพุทโธไปจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งว่าการที่จะเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้เจริญสมาธิเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าผู้ที่เจริญสมาธินะถ้าได้จิตที่มีความเป็นหนึ่งเนี่ยเราจะเหนือคนธรรมดาคนธรรมดาจะไม่ถึงเราเพราะความมีสติของเราช่วยเราได้ทุกเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้านะเป็นอากาลิโกไม่มีการเป็นปัจจัตตังรู้ได้ด้วยตนเองพูดให้ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยฝรั่งบอกไม่เก็ตหรอกการทำสมาธิก็คือทำตอนสะดวกและตอนสะดวกคือตอนไหนก็ตอนเราทิ้งหัวลงนอนบนหมอนดีกว่าปล่อยลมหายใจทิ้งดีกว่าใช้ช่วงเวลาก่อนหลับให้เสียเปล่าก็มาดูลมหายใจตัวเองก็เท่านั้นเองหายใจเข้าพุทมีลมเข้าพุทมีลมหายใจออกโทพุทโททำอย่างเนี้ยทำจนหลับหลวงพ่อฤาษียิ่งดำท่านบอกว่าเราทำพุทโธจนเราหลับไปท่านบอกว่าอารมณ์เราอยู่ในฌานนะถ้าเกิดช่วงนั้นเราเกิดเสียชีวิตไปเนี่ยประตูอบายปิดเราไม่มีทางลงอบายได้เลยที่จะไปคือพรหมฟังหลวงพ่อครูบาอาจารย์เราผู้ศึกษาน้อยกำลังศึกษาก็ได้แต่ทำตามส่วนถ้าอยากจะรู้ก็ต้องทำเองแล้วก็จะรู้เองพุทธศาสนาว่าเป็นปัจจัตตังธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นปัจจัตตังรู้ได้ด้วยตนเองการทำสมาธิถ้าได้สักคืนละ30 นาทีคงจะดีไม่น้อยนะถ้าเรารู้อานิสงส์ของการทำสมาธิว่ามันดีขนาดไหนแล้วอ่ะก็ทำไมเราจะไม่ลองทำไม่ได้เสียตังค์สักบาททำก็ทำอยู่บนที่นอนของเราก็ไม่มีอะไรก็ค่อยๆทำไปสิ่งเหล่านี้ต้องสะสมการฝึกจิตการทำสมาธิมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากมนุษย์ที่บอกว่าเกิดยากพอเกิดแล้วเนี่ยอยากจะให้คุ้มค่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยบางคนเกิดมาแล้วยากจนบางคนเกิดมาในประเทศที่ไม่สมบูรณ์มีแต่สงครามถ้าจะว่าไปสิ่งเหล่านั้นเป็นบุพกรรมเราทำสิ่งใดเราได้สิ่งนั้นมนุษย์มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เราทำกรรมอะไรไว้เราก็ได้กรรมนั้นเราเกิดมาเนี่ยกรรมเป็นตัวส่งเรามา
เราจะเจอใครเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะกรรมเป็นตัวส่งมานั่นเรียกว่ากรรมเก่าแต่พอเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามนุษย์เป็นอัตภาพที่ประเสริฐเพราะมนุษย์นะพอเกิดมาเนี่ยเป็นอัตภาพที่สามารถทำความดีได้ตั้งแต่ชั้นความดีเล็กๆน้อยๆไปจนถึงความดีระดับสูงสุดทำบุญได้ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆไปจนถึงทำบุญสร้างบารมีได้อย่างมากทำสมาธิน้อยๆได้จนถึงระดับขั้นมรรคผลนิพพานก็ได้แต่อัตภาพอื่นทำไม่ได้ไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นเทวดาพรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้อย่างเทวดาเนี่ยเนื่องด้วยว่ามีความสุขพอมีความสุขมากหลงระเริงไม่สนใจปฏิบัติธรรมไม่สามารถเลื่อนขั้นตัวเองไปอยู่ในระดับที่สูงได้มีแต่อัตภาพของความเป็นมนุษย์เท่านั้นที่จะปฏิบัติธรรมให้บรรลุธรรมในขั้นสูงได้ตะกี้บอกว่าเพราะเทวดาอยู่ในวิมานที่เพียบพร้อมด้วยบรมสุขก็เลยหลงระเริงดูแล้วไม่น่าเชื่อใช่ปะจะว่าอะไรแต่เทวดามนุษย์เราก็เหมือนกันมียศมีลาภมีทรัพย์แค่เท่านี้ก็บอกได้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องทำบุญหรอกใช่ป่ะเขามีความสุขอยู่แล้วเขาจะไปสนใจอะไรใช่ไหมเห็นชัดๆเลยคนที่แบบมีความสุขดีแล้วทำไมต้องไปเข้าวัดเห็นได้ชัดๆเลยว่ามนุษย์พอมีความสุขก็หลงไหลในความสุขหลงในวัยหลงในลาภยศหลงในทรัพย์สินเงินทองไปเข้าผับเข้าบาร์ดีกว่าไม่ไปหรอกวัดคนที่เข้าวัดส่วนใหญ่คือคนที่ได้รับทุกขเวทนาแล้วคนที่มีความทุกข์ทางใจทุกข์ทางกายก็เข้าวัดคนที่มีความสุขกายสุขใจคนส่วนใหญ่ไม่เข้าวัดไม่เข้าวัดหรอกหนุ่มสาวไม่ค่อยเข้าวัดคนแก่สิเข้าวัดพอเริ่มเห็นภัยของวัฏฏะแล้วว่าเกิดแก่เจ็บแล้วต่อไปก็ตายใช่ไหมพอตายแล้วเนี่ยตอนแก่ก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะตายเตรียมตัวที่จะตายโดยการไปเข้าวัดสร้างสมบุญสร้างสมบารมีเกิดชาติหน้าก็จะได้ไปเกิดในที่ดีๆเล่าให้ฟังอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่พระองค์ได้เสวยชาติเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นคือพญานาคราชเป็นพญานาคราชอยู่ในพิภพบาดาลสมบูรณ์พูนสุขด้วยทรัพย์สินเงินทองร่างกายทิพย์มีความสุขบริบูรณ์แบบสัตว์เดรัจฉานแต่ว่าเป็นนาคราชอยู่ใต้บาดาลแต่การจะได้บรรลุธรรมเนี่ยด้วยอัตภาพของการเป็นพญานาคราชมันก็ไม่เหมาะสมจะเล่าต่อไปว่าทำไมถึงไม่เหมาะสมแน่นอนว่าถ้าพญานาคราชจะบำเพ็ญเพียรบารมีสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำอะไรทานศีลทานโอเคให้อะไรก็ให้ได้ศีลรักษาศีลห้ารักษาศีลห้ามีอะไรไม่ฆ่าสัตว์ใช่พญานาคทำได้ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามในลูกเมียคนอื่นไม่พูดปดทำได้ไม่ดื่มเหล้าก็ทำได้แต่สมาธิเนี่ยล่ะจะทำยังไงดีก็ทำได้ก็ลองทำพญานาคก็ทำแต่ก็เนื่องด้วยว่าพญานาคก็จะมีมเหสีมีชายาห้อมล้อมบริบูรณ์ด้วยบรมสุขใต้พิภพฝ่ายมเหสีนางสนมก็กลัวว่าพญานาคราชถ้าเกิดบรรลุธรรมแล้วก็คงจะทิ้งพวกนางไปนางก็พยายามที่จะยั่วยวนแต่งกายประดับประดาตัวเองยั่วยวนให้พญานาคเนี่ยไม่บรรลุธรรมเห็นปะนี่อัตภาพของพญานาคก็ไม่เหมาะสมแล้วพญานาคจะทำยังไงต่อและท่านคิดว่ายังไง
สำหรับผู้ที่ไม่เคยฟังเรื่องราวในพระพุทธศาสนามาก่อนท่านจะคิดยังไงท่านจะทำยังไงพญานาคท่านก็หลีกเล้นจากภพของนาคออกไปไหนงั้นไปอยู่เมืองมนุษย์ละกันพญานาคคงนาคที่เป็นนางเป็นมเหสีเป็นนางสนมคงตามไปไม่ได้หรอกก็ที่บนริมท่าน้ำก็มีจอมปลวกอยู่ที่หนึ่งพญานาคพอโผล่ขึ้นจากน้ำก็ไปขดตัวนอนลงที่จอมปลวกแล้วก็ทำสมาธิเจริญภาวนาพอทำไปนานเข้าชาวบ้านผ่านมาเห็นก็เห็นพญานาคคนที่เคารพนับถือเชื่อว่าเป็นเทวดาก็พากันเอาสิ่งของมาบูชาและการที่มีผู้คนจำนวนมากผ่านเข้ามาก็บอกต่อๆกันว่าที่บริเวณนี้มีพญานาคมาอยู่นะใครถ้าเป็นคนไทยจะบอกว่าใครอยากได้หวยก็มาไหว้ขอหวยนะแต่อดีตเรื่องราวเมื่อครั้งที่ผ่านมาเขาไม่ได้บอกว่าชาวบ้านเนี่ยมาไหว้กันเพื่ออะไรก็สิ่งเหล่านี้ก็พูดต่อกันไปเสร็จแล้วพอทำนานๆเข้าฝ่ายมเหสีของพญานาคฝ่ายนางสนมก็คิดด้วยว่าถ้าปล่อยให้ท่านพญานาคราชอยู่ข้างบนแล้วถ้าท่านพญานาคเกิดอันตรายขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงใครจะช่วยได้ล่ะพญานาคก็ได้แต่บอกว่าถ้าพญานาคมีอันตรายเนี่ยให้สังเกตดูที่น้ำนะถ้าเกิดว่าน้ำตรงบริเวณที่พญานาคเนี่ยจำศีลเจริญภาวนาอยู่เนี่ยเกิดเป็นสีแดงนั่นให้รู้ว่าพญานาคโดนมนุษย์พวกหมองูเนี่ยจับไปแล้วพญานาคก็ประพฤติธรรมต่อก็ประพฤติธรรมต่อไปก็อยู่มาวันหนึ่งหมองูคนหนึ่งมันก็ผ่านมาเห็นเข้าก็เห็นมีพญานาคเป็นงูตัวใหญ่ก็มีใจละโมบโลภมากก็คิดว่าถ้าจับพญานาคได้แล้วเอาไปตะเวนทำการแสดงคงจะหาเงินได้ไม่น้อยหมองูก็เริ่มไล่มนต์เลยแล้วก็จะเป่ามนต์ระหว่างนั้นพญานาคก็รู้สึกมึนหัวก็เงยหัวขึ้นมาเห็นหมองูเนี่ยอันที่จริงพญานาคเนี่ยท่านมีอิทธิฤทธิ์มีพิษร้ายเพียงแค่พ่นลมจมูกออกไปหมองูคนนั้นก็จะกลายเป็นผุยผงแหละแต่ศีลข้อหนึ่งศีล5ข้อหนึ่งก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ก็เลยต้องรักษาศีลแม้นตัวเองจะต้องสิ้นชีพแม้ตัวเองจะต้องตายก็จะไม่ให้ศีลตัวเองด่างพร้อยก็เลยยอมให้หมองูเป่ามนต์หมองูพอเห็นพญานาคเนี่ยอ่อนแรงก็จับปากพญานาคราชงานขึ้นแล้วก็เป่ามนต์เข้าไปในปากพญานาคฟันเขี้ยวก็หลุดหมดแล้วพิษก็เข้าไปในท้องพญานาคราชก็ดิ้นทุรนทุรายอ่อนแรงลงไปหมองูก็ขึ้นเหยียบเพื่อให้กระดูกแหลกจะได้ไม่มีแรงมาต่อสู้เสร็จแล้วหมองูมันก็จับพญานาคเข้าใส่ในกรงแล้วก็ไปตะเวนโชว์ตามหมู่บ้านก็ได้เงินทองมากมายฝ่ายทางมเหสีของพญานาคก็นานแล้วที่ไม่ได้ขึ้นไปดูแลสามีของตัวเองก็พอขึ้นมาที่ท่าน้ำก็เห็นว่าน้ำนี่กลายเป็นสีเลือดกลายเป็นสีแดงนี่ก็เท่ากับว่าพญานาคราชเนี่ยได้ถูกหมองูเนี่ยจับเอาไปซะแล้วก็เสียใจร้องไห้ก็เดินตะเวนตามหาเพื่อช่วยเหลือฝ่ายหมองูพอแสดงชื่อเสียงก็ดังกระชอน
พระราชาที่อยู่ในเมืองนั้นเมื่อได้ยินข่าวเนี้ยก็ให้ทหารไปเรียกให้หมองูเนี่ยนำพญานาคเนี่ยมาแสดงต่อหน้าพระพักตร์ในท้องพระโรงสิหมองูก็นำมาแสดงพญานาคก็ทำตามด้วยดีนี่ก็ด้วยว่าไม่ทำร้ายคนอื่นเพราะต้องการที่จะรักษาศีลก็กลายเป็นตัวตลกให้เขาก็ต้องยอมเพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อจะละจากอัตภาพของพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในบาดาลเนี่ยเพื่อจะมาเป็นมนุษย์แบบเราเนี่ยเห็นเปล่าพญานาคยังอยากเป็นมนุษย์อย่างเราเลยแล้วเราเนี่ยอย่าพึ่งหลงระเริงในวัยไม่ใช่ว่าแข็งแรงแล้วก็ไม่ให้ทานไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนาทำบ้างทำก็ฝ่ายอัครมเหสีพอออกตามหาก็มีเดินบ้างเหาะบ้างก็เหาะไปที่ราชวังซึ่งขณะนั้นเนี่ยหมองูกำลังทำการแสดงพญานาคให้กับพระราชาได้ทอดพระเนตรพอเห็นหมองูได้จับพญานาคราชเนี่ยมาเป็นตัวแสดงมาเล่นละครมาแสดงให้คนดูแล้วก็รู้สึกละอายใจก็เสียใจก็ยืนร้องไห้อยู่บนอากาศพระราชาพอเห็นอย่างนั้นก็เลยถามว่าท่านเป็นใครทำไมมาร้องไห้แล้วอัครมเหสีของพญานาคราชก็ได้เล่าถึงความจริงทั้งหมดว่างูที่ท่านเห็นอยู่นั้นคือพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในชั้นบาดาลนะพระราชาก็ถามต่อไปว่าอันที่จริงแล้วพญานาคต้องมีฤทธิ์เดชมีพลังแต่ทำไมถึงมาแสดงอย่างเนี้ยพระมเหสีของพญานาคราชก็ได้บอกว่าอันที่จริงถ้าพญานาคราชไม่รักษาศีลเชื่อได้ว่าเมืองทั้งเมืองของท่านน่ะคงต้องกลายเป็นผุยผงแล้วล่ะแต่นี่เนื่องด้วยพญานาคราชรักษาศีลจึงไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจากนั้นแล้วพระราชาก็ได้สั่งให้หมองูเนี่ยปล่อยพญานาคราชออกไปจากนั้นพญานาคราชก็ได้ชวนพระราชาเนี่ยไปเที่ยวที่เมืองบาดาลของพระองค์พระราชาพอเห็นความสมบูรณ์พูนสุขทรัพย์สินเงินทองบริวารเป็นหมื่นก็ถามพญานาคท่านก็มีความสุขถึงขนาดนี้มีบริวารเป็นหมื่นมีร่างอันเป็นทิพย์มีความสุขสมบูรณ์แล้วทำไมถึงได้ขึ้นไปออกไปรักษาศีลให้เพื่ออะไรพญานาคก็บอกว่าการที่เราครองอัตภาพของพญานาคอยู่เนี้ยไม่สามารถปฏิบัติธรรมให้บรรลุได้นอกจากอัตภาพของความเป็นมนุษย์เท่านั้นเพราะนั้นสิ่งที่ได้ทำไปก็คือเพื่อที่จะให้มีอัตภาพของความเป็นมนุษย์พอเป็นมนุษย์แล้วจะได้มีโอกาสสร้างทานสร้างรักษาศีลและก็เจริญภาวนาให้ถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นคือมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดเห็นไหมครับว่าพญานาคที่มีความสมบูรณ์พูนสุขด้วยอัตภาพของพญานาคผู้เป็นใหญ่ในชั้นบาดาลแต่ก็ยังถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังจะขนขวายในธรรมเพื่อจะได้อัตภาพอย่างเราเพื่อจะให้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราล่ะพอเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยอยากจะให้รักษาตัวดูแลตัวเองดีๆมีโอกาสที่จะทำทานก็ทำถ้าเงินทองทรัพย์สินหรือสิ่งของที่จะบริจาคถวายมันหายากก็ดูสิ่งที่เป็นส่วนเกินที่เรามีอยู่ก็ให้พอให้แล้วก็ให้รู้ว่าจะควรจะจำความรู้สึกในการให้ว่าพอให้แล้วมันมีความสุขนั่นแหละเป็นบุญการจำบุญแบบเนี้ยถ้าจำความรู้สึกตอนทำบุญได้เนี่ย
ถ้าตอนที่เราถึงเวลาที่ละสังขารไปถ้าเราจับสิ่งที่เราเคยทำบุญจับอารมณ์ที่เคยทำบุญและเกิดบุญเกิดกุศลนะเมื่อละโลกนี้ไปแล้วนะไม่มีทางตกอบายไม่มีทางที่ได้เป็นเปรตสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอสุรกายไม่มีทางอย่างน้อยๆเราจะเกิดได้เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นมนุษย์ผู้ยากเข็ญหรือจะเป็นมนุษย์ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินลาภยศเงินทองอันนั้นต้องดูปัจจัยในชาติปัจจุบันว่าเราทำอะไรบ้างเราทำอะไรมาบ้างแต่การที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์ที่ยากจนยากเข็ญถ้าจะเทียบกับอัตภาพของการเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรียบเทียบว่าสมมุติว่าเป็นสุนัขที่พันธุ์ที่ราคาดีๆตัวละเป็นหมื่นหรือกระทั่งบางตัวเนี่ยเป็นแสนเนี่ยเราจะอยากเป็นสัตว์ที่ตัวเป็นแสนเราจะอยากเป็นสุนัขที่ราคาเป็นแสนหรือว่าเราจะอยากเป็นคนยากจนเรายังจะอยากเป็นคนยากจนมากกว่าเป็นคนยากจนเรายังสามารถพัฒนาจิตใจได้เรานะถือว่าโชคดีนะที่ได้เกิดมาเป็นคนแล้วยังได้เกิดอยู่ในเมืองไทยมงคลสูตรท่านได้กล่าวไว้หลายข้อเลยซึ่งการที่เราได้มีโอกาสเกิดในเมืองไทยเกิดในเมืองพุทธเนี่ยเอื้อในการที่จะปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปเทสวาโสจปุเพจกัตตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังกัลมุตตมังปฏิรูปเทโสคือมงคลที่เราเกิดในประเทศที่ควรในประเทศที่ควรสงเคราะห์เข้าในประเทศที่อยู่ในบวรพระพุทธศาสนาการที่เราได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนาเนี่ยหากผู้ที่ได้อยู่ใกล้และเกิดความร่วมใสประพฤติตามคำสอนแล้วเนี่ยจะช่วยให้เราได้ครองอัตภาพของความเป็นมนุษย์ได้ถูกได้ควรและเมื่อละจากอัตภาพของความเป็นมนุษย์แล้วก็จะไปอยู่ในภพภูมิที่ถูกที่ควรไม่ปล่อยให้ตัวเองตกไปในอบายภูมิได้ง่ายๆขอให้ครองอัตภาพของความเป็นมนุษย์ให้ถูกให้ควรอย่าประมาทในชีวิตแล้วชีวิตมันไม่ได้ยืนยาวอย่าหลงระเริงให้ใช้ชีวิตทุกวันทุกคืนใช้อย่างมีคุณภาพอย่าปล่อยให้ผ่านไปวันๆจนกระทั่งเกิดเจ็บป่วยหรืออายุเยอะพอตอนนั้นพออยากจะทำร่างกายสังขารก็เริ่มจะไม่อำนวยแล้วตอนนี้ทำได้ทำไปก่อนอย่างน้อยๆให้คิดนะครับว่าการฝึกสติเนี่ยนอกจากที่จะทำให้เราเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามแต่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วเนี่ยยังจะส่งผลให้จิตเราเนี่ยมีกำลังซึ่งเมื่อจิตเรามีกำลังสามารถส่งเคราะห์เข้าไปในกฎของแรงดึงดูดได้อีกด้วยครับมาถึงช่วงสุดท้ายของการไลฟ์แล้วสำหรับวันนี้ก็คงจะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็ส่งกันมาถามกันมาแล้วผมจะหาคำตอบมาให้ผมก็เพียงแต่หวังว่าอยากให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้อัตภาพของความเป็นมนุษย์ให้คุ้มค่าหากคลิปนี้หากไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่มีเนื้อหาดีมีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์และสำหรับผู้ที่ชมผ่านทางช่อง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อว่าถ้ามีเนื้อหาสาระดีๆจะได้มีโอกาสนำมาเสนอต่อไปและสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะก่อนหลับก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนแล้วก็ทำสมาธิ5 นาที10 นาทีได้นะหรือ1 นาที2 นาทีก็ได้ทำเถอะขอให้ทำถ้ามันไม่ทำพอถึงเวลาที่เราจะละโลกมันทำยากเพราะนั้นต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ทั้งนั้นสำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมอนุชาจันทรายชาญครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ